สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะมื้อนี้เบาเกยจะมาพาทุกคนไปเบิ่งคอสวงเรือเนาะอยู่ที่เมืองหุ้นแขวงอุดมไซตรงกับวันที่11เดือน10ปี2022เนาะมื้อนี้จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งได้ฟังนํกันเนาะโอเคแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้เราก็เตรียมย่างไปเบิ่งเขาพายเรือเนาะเขาสวงเรือเขากำลังกลับบ่เคยกำลังไปเนาะเพราะว่านอนตื่นสวยเนาะอันนี้เขากำลังย่างกลับอันนี้บ่เคยกำลังย่างไปโอเคเดี๋ยวไปเชียร์เขาสวงเรือกันเลยเนาะโอเคเดี๋ยวนี้เบาเกยย่างไปกำลังจีหอนบนคอสวงเรือแล้วเนาะทุกคนบนนี้ก็เป็นทางไปอันนี้ก็มีคนไปก็มีคนกลับเนาะเพราะว่ามื้อนี้เบาเกยไปซาหน่อยนึงประมาณ 11-12 โมงนี่แหละเบาเกยก็ออกรถเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเพิ่นรักษาความปลอดภัยเนาะเก็บปีค่ารถอันไผจะเอารถไปแต่ว่าเบาเกยสิย่างเอาเนาะเพราะว่าจะบ่ขี่รถแล้วก็สิได้ถ่ายคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศแบบนี้ไว้นำกันเนาะมื้อนี้เนาะอากาศก็เป็นใจบ่ฟ้าบ่บดเนาะอากาศสดชื่นแจ่มใสดีผู้คนก็ลังไล่กันเข้ามาเบิ่งบุญทรงเหือมาลิ้นมาเที่ยวเนาะอันน่ะก็มีคนมาหลายอยู่บ่นี้ก็เป็นบ่อนั้นเขาจอดรถเนาะอยู่นี่ก็เคยย่างไปก็มีเกมให้เล่นหลายเนาะเพราะว่าจะเป็นเกมทีมมัดอันน่ะคุมเป้าหรือว่ามักเบงเกมมีหลายอยู่เนาะเกม มีเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาเบิ่งความหลายมีแบบย่างไปเนาะเกมสิฮอดทานำแบงแล้วเนาะบนเขาสวงเป็นทานำแบงบ้านนักกวางเนาะถ่ายแล้วนี่เวลาพักเที่ยวกันแล้วเตรียมสิฮอดแล้วเนาะสิจับพอเฮาย่างไปเนาะจะเตรียมสิฮอดแล้วเห็นเฮาก็เห็นแล้วเนาะเฮามาก็เห็นเขาสวงแข่งกันอยู่เนาะก็เลยถ่ายให้เบิ่งหน่อยนึงเพราะว่าไปซาหน่อยนึงเนาะก็ฝากเบิ่งฝากกดคอมเมนต์ให้บอกเลยเด้ออันนี้ก็ตั้งใจเฮ็ดคลิปแล้วอันนี้ก็เขาก็กำลังสวงเนาะสวงมาบ่เคยเฮาก็ไปหมดเขาก็เลยสวงแล้วมาบ่ทันเขาแล้วอาจจะมาถ่ายเขาแข่งเอาอันดับเนาะอันดับ1อันดับ2อันดับ3ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะทุกคนน้ำเบงเนาะเป็นน้ำเบงน้ำหนึ่งอยู่บ้านนาฟางเดี๋ยวสิไปโอ้ยอยู่นี่คนลงหลายเนาะไปอยู่คนไทยมอให้ทุกคนเบิ่งเนาะโอเคพอมาฮอดเนาะก็เห็นเขาแข่งสวงเรือกันแล้วเนาะก็เลยหยิบเอาโทรศัพท์มาถ่ายเนาะเพราะว่าบ่คืออยู่ไกลเนาะก็เลยภาพมันก็เลยบ่แจ้งปานใดนี่ผู้คนก็พากันเชียร์เนาะพากันเชียร์ทีมไทยทีมมันเนาะอันนี้ก็เป็นเต็มเบิ่งไปกันคนละฝาเลยนี่เนาะทุกคนไม่ได้สิ่งที่ควงทั้งนั้นมานะบนนี้มันอีกนะบนนี้น่ะส่วนลายก็เหือเขาเราไปแก้มดีเลยอีกบอกอยากเขาอยู่นะเที่ยวนั้นมันหนักขึ้นมาเลยแม่เฮ้ยเอาขึ้นมาขึ้นมาแล้วไงนะมาเลยบาดนะมาเลย ร้อนเมืองนะที่เมือง มันจะถึงเนาะ
ดาวหนุ่มเมืองอยู่เบื้องใต้แล้วก็ดาวรางอยู่เบื้องขวา ลายลายโอ้สนุกเมืองกันนะ เดี๋ยวดาวหนุ่มเมืองปีนี้ก็ดูแลมาต่อเพลงทางโค้งเขาเป็ดเอง มาฮอดนี้กะสิมาถ่ายทีมอันก่อสร้างเมืองจะเป็นใส่บนเขาเนาะไทยนี่จะไปนะนี่จะได้โค้งไล่ลูก เป็นเหงือกเนาะ เอาแค่นี้ก็ไอ้ทำส้มไปที่แล้วไอ้บุญละใบเปล่า อันนี้นักไปเหงือเพิ่นกำลังลง
ลงแข่งแล้วเนาะทีมบ้านแฟนกับบ้านหยังก็บ่รู้มีหมู่เบาเกิน2คนเนาะเขามาแข่งเนาะม่วนเฮียนมานำกันเนาะบ้านแฟนอันนี้เป็นบ้านแฟนกับบ้านจันไตเนาะ
นี้แล้วเนาะนี่เป็นบอลเส้นใสเขาเนาะทุกคนนี่เนาะทุกคนเขาเริ่มทยอยสิกลับกันแล้วเนาะเพราะว่ามันกะเกมสีคำแล้วเดี๋ยวนี้ประมาณ 2-3 โมงแล้วคนเขาทยอยเกมสิกลับแล้วยังแต่4-5 บ้านได้โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้เราไปเบิ่งเขาสวงเฮือกะแล้วเนาะเดี๋ยวนี้บ่เกยกำลังสิย่างกลับแล้วเนาะเพราะว่ามันก็เกมสิอันน่ะค่ำแล้วโอเคใครที่เบิ่งคลิปนี้แล้วคันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจเบาเกยหน่อยเด้อโอเคบ๊ายบาย